son, don't need a gun to get respect up on the street. A few moments later. แต่รอบมันต่ำจริงนะเหยื่อไม่ยอมขึ้นสู่น้ำเลย 1 2 3ไม่ว่าคุณจะใช้แอคชั่นแบบไหนปลามันก็ไม่เหลียวมองเหยื่อคุณ ไม่ว่าคุณจะใช้กี่กระบวนท่า นี่มันปลาไม่มี ในสถานการณ์ในอุณหภูมิขนาดนี้ ลุงป๊อตคิดว่ายังไงครับ กลับบ้านดีกว่า ด้วยอุณหภูมิที่แสงแดดที่สาดส่องที่ว่าเราจะต้องกลับบ้านสงสัยมึงต้องเจอปืนลูกดอกแล้ว 2 hours later. ในสถานการณ์แบบนี้ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยมันได้คนเดียวอีกแล้ว เด็กใหญ่นับหนึ่งครับ ผมไม่แห้วครับ ผมไม่กลับบ้านมือเปล่ารอดครับ เล็กกว่าอาทิตย์ที่แล้วปะ โอ้เล็กกว่าเยอะ อันนี้มันแสดงว่ามันหิวเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย โอ้โห โชคดีมากเลยมึง ผมเป็นแชมป์ครับวันนี้ ผมเป็นแชมป์